ก็สวัสดีครับวันนี้เราได้ของมาจาก Lazada ครับเป็นสวิตช์ปรับเบาะไฟฟ้าสั่งมาสองข้างครับข้างซ้ายและข้างขวาหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็เดี๋ยวเราจะไปรื้อสวิตช์ที่รถกันก็รอดูกันครับท่านผู้ชมว่าจะเหมือนกันไหมครับอันนี้ผมสั่งมาจาก Lazada เดี๋ยวรอดูว่าจะใช้งานได้ไหมก็ดูครับทำไมถึงต้องเปลี่ยนก็เนี่ยครับถอยหลังได้เดินหน้าได้ขึ้นลงได้ครับปกติแต่ปรับเบาะขึ้นไม่ได้นะครับตอนนี้เบาะปรับเอนได้อย่างเดียวแต่ขึ้นไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะถอดออกเราถอดออกแล้วนะครับแล้วก็ดึงออกมาเลยครับสวิตช์ดึงมาตรงๆนี่ครับด้านนี้ที่เราจะใช้คืออยู่ตรงนี้ครับตัวนี้เราต้องถอดตัวนี้ออกเราก็สอดไปมันจะมีเขี้ยวใช่ไหมฮะแล้วก็งัดออกมาเลยก็จะหลุดเห็นไหมครับอันนี้ก็มีสวิตช์ตัวนี้ละนี่ครับถอดมาแล้วนี่มันก็จะมีเขี้ยวนี่เห็นไหมครับสีขาวๆเอาไขควงกดลงไปแล้วเราก็ดึงออกได้เลยนี่เห็นไหมครับนี่ส่วนนี้สำคัญนะครับเราต้องทำดีๆไม่งั้นหักหลังจากเราเอาเขี้ยวจากตัวเนี้ยออกมาแล้วนะครับท่านผู้ชมเวลาดึงนี้มีเคล็ดลับอีกทีนิดนึงครับมันจะมีตรงกลางตรงนี้ครับเนี่ยมันกดลงได้มันเป็นตัวล็อกมันจะเป็นตัวล็อกเขี้ยวของตัวนี้ครับมันจะเป็นเขี้ยวเนี่ยเราต้องกดตัวนี้แล้วเราก็ดึงออกนี่ครับหลุดแล้วอันนี้คือของที่เสียเพราะผมถอดหรือเอาไปพ่นหน้าคอนแทครอบนึงแล้วครับก็ใช้ได้ประมาณ6 เดือนแล้วก็เป็นอีกก็เลยลองเปลี่ยนดูเป็นของตัวนี้สั่งจาก Lazada มาครับก็500 บาทก็ลองดูว่ามันจะใช้ได้ปกติไหมเทียบก่อนว่าเหมือนกันไหมเหมือนกันนะครับอันนี้คือเบาะด้านคนขับแล้วก็ใส่ไปเห็นไหมครับใช้ได้ละเบาะขึ้นมาละเวลาใส่ก็ใส่กับปกติก็ใส่เขี้ยวเข้าเหมือนเดิมเป็นอันเสร็จแล้วก็ใส่เข้าเหมือนเดิมครับเรียบร้อยครับก็เดี๋ยวไปดูกันเสร็จประกอบเสร็จแล้วจะเป็นไง
ก็นี่ครับ หลังจากเปลี่ยนเสร็จแล้วก็มาดูกันครับจากที่บอกมันใช้ไม่ได้ใช้ได้แล้วนะครับอันนี้คืออันเก่าของรถเห็นไหมครับเดินหน้าถอยหลังขึ้นบนลงล่างขึ้นบนก็ข้างซ้ายด้านนู้นใช่ไหมครับด้านนู้นก็ทำเหมือนด้านขวาครับก็ไม่มีอะไรยากที่เปลี่ยนง่ายครับอย่างที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้นคลิปก็ฝากกดติดตามกด Subscribe ช่องโคตรเบอร์ Channel ไว้เลยครับช่วงนี้กักตัวก็ไม่ได้ไปไหนครับก็ DIY หาอะไรทำไปเรื่อยในบ้านนะครับก็บ๊ายบายครับTake a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it ships and cracks. Where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Past the square, past the bridge, past the mills, past the stacks. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand.